ขนมชั้นนุ่มสูตรนี้ไม่ใช้แป้งเท้าไม่นวดแป้งด้านในมีสังขยาใบเตยซ่อนอยู่ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยการทำสังขยาใบเตยนำใบเตยมา 3-4 ใบตัดเป็นท่อนสั้นๆใส่ลงไปในเครื่องปั่นใครไม่มีเครื่องปั่นใช้การตำแทนก็ได้นะใส่น้ำลงไป100 ml จากนั้นนำไปปั่นเสร็จก็กรองบีบน้ำออกมาให้หมดนะตวงน้ำใบเตยที่คั้นได้มา75 ml ถ้าได้ไม่ถึงเติมน้ำสะอาดเพิ่มลงไปได้ตามด้วยนมสด120 ml ใช้นมกล่องได้นมขวดได้นมโรงเรียนได้น้ำตาลทราย36 กรัมหรือ3 ช้อนโต๊ะแป้งข้าวโพด12 กรัมหรือ1 ช้อนโต๊ะครึ่งคนให้แป้งละลายนำขึ้นตั้งไฟอ่อนคนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมข้นเดือดตัวสังขยาที่กวนเสร็จจะดูเนียนสวยดีแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะหลังจากไปใส่ในขนมชั้นแล้วนึ่งเนี่ยตัวไส้เมื่อกินดูอร่อยเข้ากันดีกับขนมชั้นมากๆแต่ถ้าผ่าดูอาจจะเห็นว่าเนื้อของสังขยาอาจจะดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ถ้าอยากได้แบบเนียนๆแนะนำให้ใช้ฟิลลิ่งเดี๋ยวมีให้ดูช่วงท้ายคลิปเมื่อส่วนผสมข้นเดือดแบบนี้แล้วปิดเตาใส่เนยจืดลงไป15 กรัมหรือ1 ช้อนโต๊ะคนจนกระทั่งเนยละลายหมดเทลงชามพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทปิดหน้าสังขยาด้วยแรปพลาสติกหรือว่าถุงพลาสติกเพื่อไม่ให้หน้าของสังขยาแห้งการผสมแป้งขนมชั้นใช้น้ำตาลทราย215 กรัมหรือ18 ช้อนโต๊ะเกลือเศษ1/4 ช้อนชาน้ำ75 ml กะทิ500 ml คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายอาจจะมีน้ำตาลทรายเป็นเม็ดๆหลงเหลืออยู่ด้านล่างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะจ๊ะเหลืออยู่นิดหน่อยไม่ว่ากันคนเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนำชามผสมมาอีก1 ใบใช้แป้งมัน250 กรัมถ้าจะตวงก็2 ถ้วยตวงแล้วตักออก1 ช้อนโต๊ะตามด้วยแป้งข้าวเจ้า25 กรัมหรือ3 ช้อนโต๊ะร่อนแป้งมันและแป้งข้าวเจ้าลงไปในชามผสมนำส่วนผสมของน้ำกะทิที่เตรียมไว้มาเทใส่ลงไปในแป้งโดยแบ่งใส่ทั้งหมด 3-4 รอบใส่แล้วก็คนช่วงแรกถ้าน้ำกะทิน้อยก็จะคนยากหน่อยนะคะไม่เป็นไรก็เติมน้ำกะทิเพิ่มแล้วก็คนใส่คนใส่คนทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมของน้ำกะทิหมดจากนั้นทำการกรองนำส่วนผสมที่กรองได้มาแบ่งแล้วใส่สีผสมอาหารตามชอบก่อนเทแบ่งต้องคนส่วนผสมทุกครั้งนะคะในการแบ่งแป้งจะแบ่งใส่ขวดซอสแบบนี้ก็ได้นะคะหรือถ้าไม่มีขวดซอสหรือไม่ถนัดใส่ชามธรรมดาก็ได้ป้าจะใช้ส่วนสีขาวเยอะนิดนึงนะคะแล้วที่เหลือก็จะผสมสีต่างๆสีที่ใช้เป็นสีแบบน้ำธรรมดาแบบนี้เลยค่ะหยดสีลงไปแล้วก็คนหรือเขย่าให้เข้ากันสีม่วงตัวนี้ป้าใช้สีชมพูหยดผสมกับสีฟ้านะจ๊ะถัดมาเดี๋ยวไปนึ่งขนมกันนะนำน้ำใส่ซึ้งแล้วตั้งไฟต้มจนกระทั่งเดือดนำพิมพ์ขนมขึ้นนึ่งเป็นเวลา5 นาทีเมื่อครบเวลาเปิดฝาซึ้งออกจากนั้นค่ะนำแป้งแต่ละสีที่ต้องการใช้งานเขย่าทุกครั้งก่อนเทลงไปในพิมพ์เทแป้งลงพิมพ์โดยแป้งแต่ละชั้นของป้าจะหนักประมาณ5 กรัมใครไม่มีขวดซอสตักแป้งเทใส่ลงไปแบบนี้ก็สะดวกดีค่ะแล้วแต่ถนัดเนาะเช็ดฝาซึ้งทุกครั้งก่อนใช้งานเพื่อป้องกันไม่ให้ไอน้ำหยดลงบนหน้าขนมปิดฝาซึ้งแล้วนึ่งด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา3 นาทีเมื่อครบเวลาลองเช็คดูนะคะด้วยการใช้หลังช้อนก็ได้ค่ะแต่ลงบนหน้าขนมจะต้องสุกแห้งไม่ติดช้อนก่อนที่จะเทชั้นถัดไป
เมื่อสุกดีก็เทชั้นถัดไปได้เลย ตอนเทแป้งอย่าลืมเขย่าหรือคนแป้งทุกครั้งก่อนใช้ แป้งแต่ละชั้นจะค่อนข้างบาง ถ้าแป้งไหลไม่ทั่วพิมพ์ก็ใช้มือช่วยเอียงพิมพ์ได้ จริงๆความหนาของขนมแต่ละชั้นปรับเพิ่มหรือลดเองได้นะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าขนมหนาขึ้นก็ต้องเพิ่มเวลานึ่งด้วย เมื่อเทแป้งครบทุกชิ้นก็ปิดฝาแล้วนึ่งไฟอ่อน3 นาทีเหมือนเดิม อย่าลืมนะคะท่องไว้เลยว่าก่อนเทแป้งชั้นถัดไปแตะดูด้วยว่าแป้งชั้นก่อนหน้าสุกดีหรือยังตักสังขยาใบเตยที่เตรียมไว้ใส่ลงไปประมาณ7 กรัมต่อชิ้นใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะก็กวนสังขยาเพิ่มเอาจะใช้ช้อนตักสังขยาเหมือนป้าหรือจะนำสังขยาใส่ถุงบีบแล้วมาบีบก็ได้ลืมบอกไปเลยค่ะว่าพิมพ์ที่ใช้ในคลิปเป็นเบอร์2816ซื้อมาจากร้านวัตถุดิบเบเกอรี่แถวบ้านเมื่อใส่ไส้สังขยาลงไปจนครบทุกชิ้นแล้วก็เทแป้งขนมชั้นลงไปเหมือนเดิมเลยค่ะปริมาณเท่าเดิมนะเมื่อเทแป้งจนครบทุกชิ้นก็ปิดฝาแล้วนึ่งไฟอ่อน3 นาทีเหมือนเดิมเทแป้งชั้นที่4ปิดฝานึ่งไฟอ่อน3 นาทีเทแป้งชั้นที่5ปิดฝานึ่งไฟอ่อน3 นาทีเทแป้งชั้นที่6ปิดฝานึ่งไฟอ่อน4 นาทีเทแป้งชั้นที่7อันนี้จะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับชั้นสุดท้ายปิดฝาแล้วนึ่งไฟอ่อน8 นาทีสุกแล้วเย้นำขนมออกจากซึ้งทาน้ำมันมะพร้าวบางๆบนหน้าขนมทาตอนที่หน้าขนมยังร้อนๆอยู่ก็ได้ค่ะใครไม่มีน้ำมันมะพร้าวหรือไม่ชอบจะไม่ทาก็ได้แต่ถ้าทาหน้ามันก็จะเงาสวยดีแล้วแต่ชอบเนาะพักขนมทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนแกะออกจากพิมพ์1 สูตรถ้าทำขนมไซส์เดียวกับป้าจะได้ขนมออกมาทั้งหมด30 ชิ้นแต่ถ้าใครเทแป้งหนากว่านี้จำนวนชิ้นที่ทำได้ก็จะลดลงนะช่วงที่รอขนมเย็นใครซึ้งเล็กแบบป้าก็ไปนึ่งขนมส่วนที่เหลืออยู่ได้เลยค่ะใครซึ้งใหญ่นึ่งทีเดียวหมดก็ได้อันนี้แล้วแต่เมื่อขนมเย็นสนิทก็แซะที่ขอบด้านข้างนะขนมก็จะหลุดออกจากพิมพ์อย่างง่ายๆเลยค่ะดูความนุ่มสิคะนุ่มจริงไม่ได้โม้เนื้อสังขยาด้านในอาจจะไม่ได้ออกมาสวยเนียนกิ๊งเนื่องจากว่าผ่านการนึ่งที่ค่อนข้างนานยิ่งถ้าชิ้นไหนเนื้อสังขยาโผล่ออกมาจากแป้งไม่ว่าจะด้านบนหรือด้านข้างเนื้อสังขยาก็จะดูแห้งขึ้นแบบนี้เลยถ้าอยากลดปัญหานี้แนะนำให้ใช้ฟิลลิ่งหน้าตาแบบนี้แมคโครมีขายร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขายถุงนี้ประมาณ38 บาทแล้วแต่ร้านไส้ขนมที่ใช้ฟิลลิ่งจะดูเนียนๆแบบนี้เลยค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเราทำเองเราสามารถกำหนดรสชาติแบบที่ชอบได้อะเนาะสะดวกแบบไหนทำแบบนั้นนะคะเดี๋ยวถัดมาดูต้นทุนวัตถุดิบแป้งขนมชั้นแป้งมัน9 บาท 90 สตางค์แป้งข้าวเจ้า98 สตางค์กะทิ37 บาทน้ำ50 สตางค์กลิ่นมะลิ1 บาทเกลือ25 สตางค์น้ำตาลทราย5 บาท 38 สตางค์สีผสมอาหาร4 บาทรวม59 บาท 1 สตางค์ต้นทุนวัตถุดิบสังขยาใบเตย2 บาทน้ำ50 สตางค์นม6 บาทน้ำตาลทราย90 สตางค์แป้งข้าวโพด60 สตางค์เกลือ10 สตางค์เนยจืด2 บาท 70 สตางค์รวม12 บาท 80 สตางค์ต้นทุนวัตถุดิบแป้งขนมชั้นแล้วก็ไส้รวมกันจะอยู่ที่71 บาท 81 สตางค์ต่อ1 สูตร1 สูตรถ้าทำขนมไซส์เดียวกับป้าจะได้ขนม30 ชิ้นแต่ถ้าใครทำขนมสูงกว่านี้หรือว่าเปลี่ยนพิมพ์นะคะก็อาจจะทำจำนวนชิ้นได้แตกต่างกันดังนั้นต้องคิดเองอีกทีนะในกรณีที่ทำได้30 ชิ้นเหมือนกับป้าต้นทุนวัตถุดิบตัวแป้งและไส้สังขยาต่อชิ้นจะอยู่ที่2 บาท 39 สตางค์ขายกี่บาทดีคะป้าถ้าเป็นแป้งชิ้นเท่าในรูปนี้นะคะแล้วก็มีไส้ป้าว่าป้าก็คงขายชิ้นหนึ่งสัก7 บาทนะคะ
คือมันเหมือนทำง่ายนะคะ แต่ว่าเสียเวลาตอนนึ่งนิดนึงแล้วก็ร้อนด้วยค่ะ ต้องบวกค่ายาทาฝ้าเข้าไปด้วยนะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกค่ะ คิดและคำนวณต้นทุนด้วยตัวเอง บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งราคาขายได้เลยนะคะ ย้ำเลยนะใครทำขนมได้จำนวนแตกต่างกับป้าต้องคิดและคำนวณเองอีกทีเด้อใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วอันนี้แถมให้วิธีการทำครีมกะทิค่ะเผื่อว่าใครอยากจะบีบตกแต่งด้านบนให้ขนมชั้นของเราดูเหมือนคัพเค้กการทำครีมกะทิ1สูตรนะคะจะบีบได้ 8-9 ชิ้นวัตถุดิบที่ใช้จะมีแป้งข้าวเจ้า32 กรัมหรือ4ช้อนโต๊ะเกลือเศษ1/4 ช้อนชาน้ำตาลทราย12 กรัมหรือ1ช้อนโต๊ะแล้วก็กะทิ250 ml ในคลิปป้าใช้กะทิอบควันเทียนนะใครไม่มีใช้กะทิธรรมดาก็ได้ค่ะใช้เป็นกะทิกล่องหรือกะทิคั้นเองก็ได้ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากๆเททุกอย่างรวมกันเลยค่ะจากนั้นคนจนกระทั่งแป้งละลายหมดเมื่อแป้งละลายหมดแล้วตั้งไฟอ่อนคนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมข้นแล้วก็เดือดเขาจะข้นเป็นครีมแบบนี้เลยนะคะเมื่อได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วปิดเตาได้เลยนำส่วนผสมใส่ถุงบีบแล้วก็ใส่หัวบีบที่ชอบในคลิปน่าจะเป็นเบอร์ 1M หรือ 2D นี่แหละค่ะจากนั้นก็บีบลงไปบนขนมชั้นได้เลยรอให้ครีมหายร้อนก่อนค่อยบีบก็ได้นะคะใครคิดว่าขนมชั้นชิ้นเดียวดูเตี้ยไปนำ2ชิ้นวางประกบกันแบบนี้แล้วค่อยบีบครีมก็ได้เนี่ยค่ะเขาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงตัวครีมหลังจากตั้งทิ้งไว้สักพักใหญ่ๆนะคะเขาจะเซตตัวแข็งขึ้นค่ะสามารถใช้มือหยิบเบาๆขึ้นมาได้เลยแหละคือจะไม่ได้ติดแน่นกับเนื้อขนมชั้นนะคะดังนั้นตอนเคลื่อนย้ายก็เบาๆกับน้องเขานิดนึงเด้อต้นทุนวัตถุดิบครีมกะทิ1สูตรจะอยู่ที่24.80 บาทสตางค์1สูตรจะบีบบนขนมได้ 8-9 ชิ้นสมมุติว่าบีบได้8ชิ้นต้นทุนวัตถุดิบครีมกะทิต่อชิ้นจะอยู่ที่3.10 บาทสตางค์ดังนั้นใครบีบครีมกะทิเพิ่มราคาขายเข้าไปด้วยนะคะแล้วถ้าใครใช้ขนมชั้น2ชิ้นต่อกันก็อย่าลืมบวกต้นทุนให้ดีก่อนตั้งราคาขายนะขนมไทยตัวนี้ใช้กะทิเป็นส่วนประกอบค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ทำแล้วอยากจะให้กินเลยภายในวันเดียวกันแต่ถ้าอยากเก็บจริงๆชิ้นนี้ป้าทดลองเก็บใส่ถุงรัดยางวางไว้นอกตู้เย็น1คืนเช้ามายังโอเคอยู่นะคะยังไม่เสียแต่ป้าไม่ได้เทสตัวที่มีกะทิบีบด้านบนนะคะเพราะว่าคิดว่าน่าจะต้องเสียแน่ๆแหละอันนี้ยังโอเคอยู่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่เสียทุกคนนะคะอาจจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างเย็นเนาะรวมถึงขึ้นกับความสดใหม่ของวัตถุดิบอะไรแบบนี้ด้วยนะจ๊ะยังไงจะทำขายเทสเองอีกทีด้วยนะและสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ